ก็สวัสดีนะครับวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเขียนให้โปรแกรมของคุณเพิ่มไปที่เวลาสตาร์ทอัพนะครับก็คือเวลาเปิดคอมมาแล้วโปรแกรมของคุณจะเปิดเองอัตโนมัตินะครับด้วยภาษา Python ง่ายๆเลยอย่างแรก Import มาก่อนครับโมดูลตามนี้ตามผมเลยก็ได้นะครับอุ้ยโชว์get pass ผมจะอธิบายก่อนนะครับ get pass เป็นตัวเอาชื่อแอดมินของเครื่องนี้ครับบางคนอาจจะไม่รู้นะก็ผมจะเขียน current admin แล้วกับ get pass get user นี่นะครับจะเป็นการเอาชื่อแอดมินของไอ้เจ้าตัวคอมเครื่องนี้นะครับจากนั้นก็ตัวนี้จะเป็นตัว copy ตัวชื่อโปรแกรมของเราไปวางไว้ที่เอาไปวางไว้ให้มันเป็นแบบสตาร์ทอัพขึ้นมาครับเข้าใจไหมก็ผมจะเอาเป็นชื่อ main.py ก็ตามชื่อนี้นะครับตามชื่อไฟล์ผมเลยแล้วก็ตรงนี้เขียนไว้ครับเราจะเอาแพทของไฟล์มาวางไว้ผมจะกด Ctrl R ขึ้นมานะแล้วก็กดผิดสตาร์ทอัพหรือเปล่าเขียนผิดนะเป็นงเขียนว่าอะไรวะผมจำไม่ได้แล้ววะเอ่อสตาร์ทอัพ ก็เขียนตามนี้เลยนะครับขอโทษนะครับเมื่อกี้ผมลืมว่ามันเขียนยังไงก็คือไม่ได้เขียนมานานแล้วก็ขอโทษด้วยก็เนี่ยครับเขียนตามนี้เลยจากนั้นก็กดโอเคไปนี่นะครับก็จะเห็นว่านี่ครับเห็นตรงนี้ไหมกดเข้าไปแล้วก็ copy มา Ctrl C นะครับเอามาไว้ตรงนี้มันอาจจะขึ้นเป็นเหมือน text ตรงนี้นะครับให้เขียนเป็น RF นะครับแทนเป็นเหมือนแพดนะครับไม่งั้นถ้าเวลาคุณรันมันจะขึ้นเออร์เลย แล้วก็ตรงนี้ตรงนี้นะครับให้จ้องตรงพวกนี้มานะครับก็คือเราต้องเปลี่ยนเป็น current admin เป็นชื่อนะครับแล้วก็ต่อมาก็ก็แค่นี้แหละครับก็เสร็จแล้วก็ไม่ต้องทำอะไรแล้วก็คือลองรันดูได้เลยครับนี่ครับในสตาร์ทอัพของผมมันไม่มีอะไรนะครับผมจะลองรันดูนะ ปุ้มร้านนั้นนะครับนี่นะครับไฟล์ main.py ก็จะขึ้นมาตรงนี้นะครับแล้วก็เวลาคุณ restart คอมอะครับหรือเวลาเปิดเครื่องมาใหม่ๆนะครับมันจะเปิดโปรแกรมให้คุณอัตโนมัติเลยก็คุณก็เอาไปใช้กับโปรแกรมคุณได้นะครับแบบให้คนอื่นเขาใช้แล้วคุณก็แบบถามว่าอยากเพิ่มไปเป็นสตาร์ทอัพไหมยังไงแบบนี้นะครับก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับผมก็มาสอนแค่นี้แหละง่ายๆก็ไปนะครับบ๊ายบาย